ยอมให้นกฟักไข่เบิร์ดเข้าไปจิกเศษอาหารตามซอกฟันโดยไม่ทำอันตรายและนี่คือน้องแจ็คผู้มีเศษอาหารเต็มฟันมาดูสิว่า